ถ ATV กันนะคะมีรถ ATV ด้วยค่ะนี่เรานอนตรงนั้นนะคะแล้วพ่อไปนอนตรงนั้นแม่นอนกับเราพี่เรานอนกับพ่อเดือนอ่ะเนี่ยเราเห็นไส้เดือนแล้วยูจีมากเนี่ยไส้เดือนทุกคนวันนี้5 โมงแล้วเราก็มานั่งรถกันนะคะนี่ทุกคนเราจะขับแล้วนะต้องขับแล้วนะคะทุกคนเกียร์นะคะเกียร์จะไปแล้วนะคะทุกคนเราจะไปแล้วนะคะไปแล้วเราก็จะไปเราให้เขาไปก่อนเราจะไปแล้วทุกคนซิ่งมากรถโคตรซิ่งนี่ไปแล้วนะจะไปแล้วนะนั่นพี่เจ็บอยู่โน่นเอาแล้วคันนี้ค่ะพี่เจ็บไปเร็วอ้าวอะไรเป็นไรไปไหนไงไปไหนกันอ่ะนั่นไงดูดิสวยมากจะไปพาดีค่ะพี่เด็กคน